สวัสดีครับน็อตโปรไดนะครับวันนี้พบกับเบนซ์ W206 C Class นะครับคันนี้ติดตั้งเบรก CTSV เป็นเบรกคัสตอมนะครับโดยปั๊มคาลิปเปอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นคาลิปเปอร์ CTSV สกรีน AMG สีน้ำเงินแล้วก็เบรกมือหลังไฟฟ้าจะมาทั้งชุดแบบนี้นะครับเป็นของเบนซ์ตรงรุ่นครับจับคู่กับจานเพิร์ฟขนาด355มิลครับแล้วก็ติดตั้งกับล้อ Niche Gamma ขอบ19นิ้วจะเป็นยังไงไปชมกันครับ